ที่นี่คือสถานีทดลองการเกษตรขนาดใหญ่ของชาวอินคาที่มีมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนก็จะมีถึง4อันด้วยกันท่านผู้ชมพอเราได้เห็นวิธีการทดลองของชาวอินคาเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมข้าวโพดในตลาดมันเม็ดใหญ่มากๆแถมยังมีบ่อเกลือที่สูงที่สุดในโลกกว่า 3,300 เมตรจากระดับน้ำทะเลและยังคงถูกใช้งานมาจนถึงปัจจุบันเห็นจากตรงนี้ก็เห็นว่าสวยแล้วอะและนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความอัจฉริยะของชาวอินคาที่เราจะมาเปิดหูเปิดตากันในคลิปนี้ค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาดูกันเลยเรากำลังจะเดินทางไปคุสโกนะคะซึ่งเราใช้สายการบินลาตามนะคะเราต้องมาเอาที่ติดกระเป๋าก่อนตอบไม่ค่อยเสลยจ้ะตอนนี้เรามาถึงที่คุสโกแล้วนะคะความรู้สึกแรกหลังจากที่มาถึงคุสโกคือรู้สึกอบอุ่นร้อนมากเพราะว่ามันสูงด้วยอ่ะตอนนี้หัวจะไหม้แล้ว Graciasเราจะมาทำชาใบโคคากันไป Cheers ไม่ได้ขมมากกินได้กินใบไม้เลยอ่ะรู้สึกว่ามันใบไม้ต้มน้ำร้อนเขาน้ำใบไม้อ่ะคล้ายๆที่เรากินที่อะไรนะที่ไม่ใช่ไม่เหมือนนะยังมีความหอมแต่ว่ามันลดขมแต่นี่คือแบบมันคือใบไม้อะใบไม้ต้มตอนนี้ใกล้จะถึงปราสาทเดอะอาร์คมาสแล้วโอ้ใหญ่มากว้าวโอ้นี่เป็นปราสาทที่อยากมาโอ้ my god สวยมากเลยอ่ะสุดยอดได้แบบบรรยากาศดีสุดๆอ่ะใช่ตอนนี้เราก็เดินหาซื้อทัวร์สำหรับพวกนี้นะแล้วก็เปรียบเทียบทัวร์ไปเรื่อยๆรสชาติกลมกล่อมเขาบอกว่ากินซุปนี่มันจะแก้attitude sickness แก้ attitude sickness อร่อยเนาะอร่อยมากซุปอร่อยมากเป็นไงบ้างวันนี้มาวันแรกคุสโกเริ่มประทับใจยังประทับใจตั้งแต่แบบสนามบินแล้วเนาะตั้งแต่โชเฟอร์ของ Uber อ่ะแบบชวนคุยเขาชวนคุยเป็นภาษาสเปนนะแบบก็รู้ว่าเราพอพูดสเปนได้นิดนึงเขาก็พยายามแบบใช้คำศัพท์ง่ายๆพูดช้าๆอะไรอย่างเงี้ยแนะนำอาหารว่ากินอาหารของคุสโกต้องกินกุยต้องกินหมูตะเภาต้องกินแบบเนื้ออัลปาก้านะอะไรอย่างเงี้ยเขาชวนคุยใช่ดูเหมือนนายเนาะอยู่2 วันที่ลิมาใช่รู้สึกคนเขาแบบเฉยๆอ่ะคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้เฉยๆอ่ะไม่แล้วก็เมืองสวยกว่าด้วยคุสโกเมืองสวยกว่าแต่รู้สึกว่าส่วนใหญ่คนเปรูนิสัยดีเนาะดูแบบดู nice ดู friendly after นะคะซุปอร่อยมากคือหน้าตาเหมือนกับแบบจะไม่ได้อร่อยนะแต่มันอร่อยมากหน้าตาเหมือนซุปซองขนอที่ขายในคาฟูจริงว้าวกลิ่นหอมมากยอดจานสวยทุกจานเลยอ่ะกลิ่นหอมมากขออนุญาตชิมนะคะมันมีซีฟู้ดอ่ะมันมีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยชิมคำแรกเป็นไงบ้างเพราะว่ารสชาติคล้ายๆของที่กินก็คือซอสเหลืองๆแต่ว่ามันจะมีเปรี้ยวๆนัวๆสดชื่นอมเปรี้ยวมันคือหนูตะเภาแล้วนี่คือเป็นข้าวผัดจีนกับไข่ออนเซนใช่กลิ่นหอมมากอ่ะขอชิมหนังก่อนแล้วกันน่าจะอร่อยมากหนังอ่ะหอมมาถึงนี่เลยอ่ะหนังกรอบเนื้ออร่อยมากปรุงดีใช่ไหมปรุงดีมาก Good morning from Cusco ค่ะตอนนี้เราอยู่บนรถตู้นะคะเพราะว่าเราซื้อทัวร์ไว้เดี๋ยวรอติดตามดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
walking hand in hand on our way home. The roads were drawn like something certain, every turn laid out so clear that Taksay waman pi bukuy bukuy chay manyaman tas pagi wakay mana mamayo mana daydayo. Thank you so much. Do you understand? ชวน กินชาแล้วก็ตอนนี้เขากำลังสาธิตการทำแชมพูสมัยโบราณนะคะ เป็นแชมพูแก้ผมขาว Many kind of color using different kind of flowers, mass, mineral, parasite. คุณมองหน้าเขานี่คือตัวลามะตัวคืออันปาก้า มันต่างกันยังไง ก็ตัวลามะมันดูแมนกว่า หรอ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาดูจุดที่เขาขายของกันต่อ โอ้โห ดูราคายังไงอะ นั่นแหละสิ เป็นหมีอ่ะ Apu means the protector, a spirit of the mountain. The spirit of the mountain is considered like protector. ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โมไรแล้ว แล้วก็จะมาต่อแถวซื้อตั๋วกันนะคะ เพราะว่าค่าตั๋วนี่มันไม่รวมกับค่าที่เราจะทัวร์มา ค่าตั๋วก็คนละ 70 โซเลส แต่มันจะเข้าได้4ที่จริงๆแล้วแต่ว่าชินเชโร่เราไม่ได้ใช้ปะชินเชโร่โมเร ใช่ โอลาตาบูปิซัก จริงๆ เป็นที่เที่ยวแต่ว่าเขาพาไปซื้อของ นิสัย เดี๋ยวเราจะเข้าไปด่านตรวจตั๋วแล้วนะจ๊ะ พูดเหมือนเป็นทางการจัง โอลามาชันกราเซียสอันนี้คือแบบจำลอง ที่เราจะไปฮะ ใช่ โมเรมันเป็นชื่อภาษาท้องถิ่นเก่าๆ ซึ่งหมายความว่ามันจะเนี่ยเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแหละ วงกลมซ้อนกันเป็นชั้น โอ้ ๆวิร้อนหัวมาก มาดูตรงนี้ก่อนไหม หรือรอไกด์ รอไกด์ดิกรุ๊ปแล้วอยู่เนี่ย โอเค มัดชา ตอนนี้แล้วนะคะมีแมลงตอมกล้องค่ะ เฮ้ยไม่แรงอะไรอ่ะ พึ่งมิมตัวมิม เดี๋ยวเราจะแอบไปดูซิว่าข้างล่างคืออะไรตรงนี้ อ๋อ นี่ไงจากข้างบนเฮ้ยมันไปได้หลายทางเหรอ ตรงนู้นก็มี Is not the only one. Built 4 laboratories. This is the biggest, โอเค deepest, and the most conserved. ข้างหลังคืออะไร มันคือเป็นระบบการเกษตรของเปรู คล้ายๆ ระบบการทดลองรูปแบบหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นการปลูกพืชที่มีความแตกต่างทางด้านภูมิอากาศ แล้วก็ดินของแต่ละชั้นนะมันก็จะมาต่างที่กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นข้าวโพดของเปรูเนี่ยมันจะเป็นเม็ดใหญ่มากเพราะมันมีการทดลองปรับมาเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย มันต่างจากปลูกผักแบบขั้นบันไดยังไง มันก็คล้ายๆ แต่ค่าขั้นบันไดมันก็เหมือนกับเป็นการรักษาหน้าดินไง อ๋อ แต่เนี่ยแต่ละขั้นอ่ะบางทีดินมันมาจากคนละที่ก็มี แล้วก็อากาศมันก็ต่างกัน แต่วันนี้มันไม่มีการรักษาหน้ากันเลยใช่ปะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม จะพูดว่าที่เนี่ยมันจะมีแบบเนี้ยทั้งหมด4อันด้วยกันท่านผู้ชม แต่ว่าตรงนี้เป็น ท่าน ที่ ผู้ชม ที่ใหญ่สุด เออ ที่ใหญ่สุดแล้วก็ที่ลึกสุดอีก2อันก็คืออยู่ตรงข้างหลังนู้นอ่ะแล้วก็อีกตรงนู้นข้างหลังอย่างนึงเป็นที่ที่เรากำลังจะเดินไปดู แต่ว่ามันจะเล็กกว่ามาก เมื่อตอนสมัยก่อนตอนที่พวกอะไรนะพวกสเปนมายึดเขาเดาว่าตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะมันเป็นแอมฟิเทเตอร์คือคล้ายแบบเป็นโรงละครมันสร้างมาเมื่อหลายพันปีมากแล้วแต่ว่าเหมือนกับโรงละครที่เราดูตอนนี้เลยอ่ะพวกสนามบอลโรงละครเห็นป่ะมันจะขึ้นแบบเพิ่มระดับความสูงไปขั้นไปแล้วก็พวกไอ้การแสดงการโชว์มันก็อยู่แบบตรงกลาง เขาบอกว่าเส้นทางชมลาโบราทอรี่ตรงโมไรเนี่ยก็คือมันจะมี2เส้นทางหลักๆ จากที่จอดรถนะถ้าเราไปทางขวาก็จะแบบเป็นเส้นสั้นๆก็เดินประมาณ20 นาทีก็สามารถเดินกลับมาได้แล้ว ส่วนอีกทางหนึ่งก็จะลงไปข้างล่างก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ใช่ เหนื่อยอ่ะรู้สึกว่ามันสูงแล้วพูดนิดนึงมันก็แบบมันจะหอบอ่ะตอนนี้ด้วยความที่เวลาเราเหลือน้อยนะคะ เราก็เลยเลือกเดินเส้นทางที่สั้นที่สุดแล้วก็กินไปด้วย เพราะตอนนี้มันเที่ยงละ นี่คือเหตุผลที่อยู่ในวิดีโอเหตุผลแท้จริงคืออะไร เหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยนะคือแบบแค่เดินไปพูดไปมันก็รู้สึกแบบมันจะหอบหอบอ่ะ เราใช้เวลาปรับตัวเร็วมากนะ แค่ 2 วันเนี่ยปรับจากไอ้ลิมามาถึงคุสโกอะ อืม เมื่อกี้คุยกับเพื่อนที่เจอกันในรถอะ
คนเนเธอร์แลนด์นะ เขาเพิ่งตกใจว่าเรามาเร็วมากเพราะจริงๆแล้วควรต้องใช้เวลาเยอะกว่านี้เหรอในการปรับตัว ไม่นะบางคนมาต่อเครื่องจากลิมากุสโกเลยด้วยซ้ำอะ ชาวว่าต้องกินยานี่มาตั้งแต่อยู่บ้านเลยทุกคนเนี่ยมาถึงอีกอันแล้ว ก็เรามีเวลาไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็สามารถเก็บได้แค่3 อันนะคะจาก4 อัน ส่วนภาคของเฮา อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกครึ่งวงกลมเหมือนกันปะ เต็มวงอยู่ ตรงนี้มีชื่อว่า อินิหัวทาน่ามูยู อินติวาตาน่าหมูยูทำไมต้องหมูยูอะ คือพอเราได้เห็นวิธีการทดลองการทำการเกษตรของชาวเปรูหรือชาวอินคาเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมข้าวโพดในตลาดถึงแบบมันเม็ดใหญ่มากๆเหนื่อยตอนอยู่ในคุสโกยังไม่ได้เดินแบบขึ้นลงเยอะขนาดนี้ มันก็เลยแบบยังไม่เห็นความแตกต่าง แต่ตอนนี้คือรู้เลยว่าเหนื่อยมากอะกลับแหละเดี๋ยวไปต่อที่อื่นกัน เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อน อากาศดีมากบี วิวสวยมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูเนี่ยดูมันมียอดภูเขาอ่ะที่มีหิมะอันนี้คือทางเดินมาเข้าห้องน้ำนะคะภูเขาเธอเอ้ยเทือกเขาแอนดีสบรรยากาศรอบข้างสวยมากเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะไม่ผิดหวังเลยอ่ะเปรูไม่รีบกลับเข้าห้องน้ำแล้วไม่รีบกลับเดินหาซื้อของฝากกว่าจะเดินมาได้โดนกว่าจะเอียงระยางมาได้ มีการแวะนนแวะนั่นแวะนี่พิเศษเห็นนะ ตอนนี้เขาพามาชิมช็อกโกแลต ผสมเกลือ หลายๆอย่าง ลดเกลือ ตอนนี้เกลือก่อน How to put this salt over เอาปอน the beef. In that way, special. ใส่เยอะเกินเค็มปิ๊กเลยนะกินเยอะมากเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่จุดเช็คอินจุดสุดท้ายนะคะ ที่ชื่อว่ามารัสซึ่งก็คือ South Mine ก็คือเหมืองเกลือ ถูกต้อง ซึ่งไกด์บอกว่าจะต้องเดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะไปเจอจุดวิวพอยต์ สงสัยว่าการทำเหมืองเกลือมันต้องใช้น้ำทะเลใช่ป่ะ ม น้ำทะเลมันมาจากไหนในเมื่อตรงนี้มันไม่ใช่ทะเลมันมาจากตรงนู้นเห็นป่ะเขาให้ไล่มาตรงนี้ มันเป็นน้ำมาจากภูเขาเหรอหรือว่าเป็นน้ำที่มาจากชลประทาน นั่นแหละก็พอน้ำไหลมามันก็จะแบบว่าไหลไล่ระดับจากสูงไปล่างอะ ลงไป อ๋อ สีมันก็เหมือนจากเข้มไปอ่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูต้นน้ำ ออกมาก็เป็นเกลือแล้วดิ อ๋อ นี่ไง เป็น salt water spring เว้ย เห็นไหมมันมาจากธรรมชาติเลยอ่ะ เป็น ยไหลมา น้ำแร่ ไหลมาแล้วเขาก็ไหลให้มันไปตามทาง ลงไปที่เหมืองเกลือตรงด้านหน้าเนี่ยค่ะ นี่ไงเห็นไหม มันจ เป็น ด ทางไปเรื่อยๆ เหมืองเกลือตรงนี้มีจำนวนทั้งหมดมากกว่า 3,000 บ่อใช่ไหม แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของจริงๆ นี่มีจำนวนเท่าไหร่นะ ประมาณ600แล้วเจ้าของเนี่ยต้องเป็นคนโลคอลเท่านั้นเว้ยไม่มีบริษัทเป็นเจ้าของไม่มีรัฐเป็นเจ้าของต้องเป็นคนโลคอลที่เกิดที่นี่เท่านั้นเกิดที่กุสโกไม่ได้นะไกด์บอกว่าไกด์เกิดที่กุสโกมาซื้อบ่อนี้ไม่ได้ นอกจากจะมาแต่งงานคนไทยแล้วคือต้องเป็นคนเกิดจากที่นี่ในแบบในชุมชนในหลิ่งแถ่นใน หลิ่งแถ่น ในแถ่งลินในแหล่งถิ่น โอเค ลินพันมั่วเป็นคนที่เกิดในแถวนี้เท่านั้นถึงจะได้ โอเค เป็นเจ้าของได้ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงบอกว่าน่าจะมีมากกว่า 3,000 บ่อ มันเยอะจริงๆนะเว้ย บ่อเล็กบ่อน้อย รองเท้าหลังจากใช้งานมาแค่ 3 วัน และยังเหลืออีกตั้งหลายวัน Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind when we
แบบมาเจออยู่ในซอย สวยซะงั้นอ่ะ เป็นร้านขายของเป็นตลาด Sweet talk, I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes. Sweet talk, you need to say less to me. Don't need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. ตอนนี้เราก็มาถึง 12 Angle Stone ก็คือมันจะมีหินที่มีมุม 12 มุม ก็คือตรงจุดเนี้ยมันจะเป็นแบบมันเราเห็นเป็นกำแพงหินเห็นไหมมันเป็นกำแพงหินที่เชื่อมแบบไร้รอยต่อ สมัยโบราณยุคอินคายังไม่มีแบบพวกเครื่องมือพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเลย คือฝีมือคนล้วนๆแล้วเขาบอกว่าเห็นไหมหินอ่ะมันแนบสนิทชิดกันจนไม่สามารถเอาแผ่นกระดาษกรีดเข้าไปได้เลย เขาไม่ได้ใช้กาวไม่ใช่อะไรเลย ไม่เลยเขาแกะสลักจนแบบว่าวางเชื่อมได้ แล้วก็มีหินอยู่ก้อนหนึ่งนะที่มันมี 12 มุม ไม่แน่ใจว่าก้อนไหน ขอลองนับ1 2 3 4 5 6 7ไม่ใช่ต้องเห็นว่าที่มันดังๆมันนึงมองหาก่อนวิมันยาวมากทั้งกำแพงเลยเด็กอยากออกกล้อง หันมาโบกมือให้เขา คนที่เขา อ๋อ ตรงที่ยืนถ่ายรูปอยู่ปะน่าจะประมาณแถวนั้นมั้ง เนี่ยทั้งแถบคือการเอาหินที่แบบแกะสลักเอามาวางติดกัน แล้วเขาบอกว่าเวลาเจอแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สะเทือน ไม่ขยับ คือไม่ถล่มอ่ะ มันอาจจะแค่เคลื่อนตัวแบบนิดนึง แต่ก็ไม่ถล่มไหนวะน่าจะแถวๆนี้ คนเยอะมากเจอแล้วน่าจะเจอแล้ว เดี๋ยวขอหลบมุมมายืนนับก่อน น่าจะเป็นก้อนเนี้ยนะคะ ที่มี 12 มุม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 7 8 10 11 นับเลขไปกับเด็ก ถ้าตรงนี้ล่ะเท่าไหร่ ลองนับให้ดูสิ นะ uno dos อ่าฮะ tres cuatro แต่ละ4 cinco อ่าฮะ diez อ่าฮะ7 siete siete นี่ อุ๊ยอันนี้ไงนะบอกว่า คุณหลอกดาว คุณหลอกดาวไม่รู้ ไม่หลุมเอากระดาษใส่ได้ จับผิด เอาไอโฟนใส่ยังได้เลย เดี๋ยวไอโฟนก็หลุดเข้าไปในหลุมดำ คนนี้นะคะ ได้ชื่อว่าพ่อหนุ่มนักช็อปอย่าปล่อยให้เขาเข้าร้าน เพราะว่าเงินพร้อมจะลอยออกจากกระเป๋าได้ทุกเมื่อค่ะ ต้องเรียกผมว่าเป็นนักขาย นักขายอะไร เข้าร้านไหนช่วยคนขายตลอด ก็คือเราจะเห็นว่าเนี่ยเขาก็แบบขายผ้าพันคอขายเสื้อ เพราะว่ามันตกเย็นพอไม่มีแดดแล้วมันหนาวมากอะเขาขายแบบเขาเรียกว่าตามอุณหภูมิเนาะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส โอเค เป็นข้าวโพดกับชีส กินไอติมเต็มปาก ของเต็มมือ Tienes un solcito, le voy a dar 5 soles. โซโลโดโซเลสอ่ะหาแรก ของผมก็ได้ ไปซื้อข้าวโพดกับชีสให้นัด เนี่ยขายข้าวโพดข้างทาง โอเค ไม่ใช่กราเซียส มาหลอกให้ฉันซื้อไปข้ามถนน ไม่ถึงบ้านสักทีแล้วแวะตลอดเนี่ยฮะ มาถูกทางปะเนี่ย เนี่ยขอเมาส์ยกเลิกร้านอาหารไปเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วบอกไม่หิวเพราะอะไรกันจ๊ะ ติดฟู้ดต้องกินหรือเปล่า อุตส่าห์บอกว่าสตรีทฟู้ดที่เปรูให้ระวังนิดนึง เพราะเราไม่รู้ว่า กินแต่ของร้อนตอนนี้นี่อุตส่าห์สงบสติอารมณ์แล้วนะ จริงๆแล้วมีให้กินอย่างมากมีอะไรนะโชโรสที่มันเป็นไอ้แป้งทอดแท่งๆอ่ะ แล้วก็ป๊อปคอร์นก็ดูน่ากินครับแล้วก็มีพวกมีไส้กรอกย่างเนี่ยขนอย่างข้างหน้านี่ก็น่ากินป่ะอะไรก็ไม่รู้โอ้นี่ก็น่ากินนะแคบหมูเป็นแท่งๆเลยอะ ถามนิดนึงนัดคิดว่าการมาเที่ยวประเทศแถบลาตินอเมริกาเนี่ยการรู้ภาษาสเปนเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน มาก อย่าง คำศัพท์เบสิก อย่างน้อยต้องรู้คำศัพท์พื้นฐานว่ามันคืออะไรตัวบีเองนะคะก็แบบพยายามเรียนรู้ภาษาสเปนด้วยตัวเองตั้งแต่ตอนสมัยไปเที่ยวอาร์เจนตินาแล้วอะพวกตัวเลขอย่างเงี้ยก็รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยอ่านไปก็ง่าย ก็ใช่อยู่สมัยนี้มันมีแบบแอปพลิเคชันในเรื่องภาษาแต่ว่าชีวิตจริงมันไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นไงอีกคำถามหนึ่งเมื่อกี้น่าบอกว่ามีความสำคัญแล้วทำไมถึงไม่เรียน เพราะว่าบีเรียนแล้วเนี่ย ค่ะนี่ไงอยากกินนู่นกินนั่นกินนี่สั่งใครสั่งบีให้บีไปทำอะไรให้บีไปสั่งกับแม่ค้า ข้อเสียอย่างเดียวในการไม่รู้ภาษาสเปนอ่ะคือจะต่อเขาไม่ได้ จริงๆเราก็ไม่ค่อยชอบต่ออยู่แล้วเปล่า เราก็ใช้วิธีแบบเดินแบบหลายๆร้านเปรียบเทียบราคามากกว่าไม่ค่อยต่อเดี๋ยวจบแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ เราก็จะต้องไปเตรียมตัวจากกระเป๋าเพราะพรุ่งนี้จะย้ายเมืองแล้วนะคะเจอกันบ๊ายบาย